หน้าน่ะเนี่ยขี่มาจากประเทศจากเลยก็ไปถึงคนหมดเดียวเลยวนอ้อม1 รอบเลยวนมันเลยวนเนี่ยไม่ต้องให้รถยุบอ่ะไหนอ่ะต้องขี่ ATV ดีกว่าเสียวต้องวางต้องเก็บเก็บแล้วเล่นต่อลองดูจังหวะมันถ้าคนถนัดซ้ายนี่ก็อันนี้เลยครับ2 นัดเลยเนอะ2 นัดเนาะแคบๆบวยๆเลยหนี